สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนปริตาค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเมนูอาหารไทยง่ายๆชื่อว่าผัดซีอิ๊วค่ะเดี๋ยวก่อนติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปรับชมกันเลยค่ะแมวมาทำไรน้องนี่มาช่วยแม่หน่อยเร็วเราจะเอาไปผัดเป็นเมนูอาหารของเย็นนี้กันใส่มะนาวไหมใส่พริกไหมไม่อร่อยจริงๆค่ะ